วันนี้เราจะเล่าเรื่องที่เหนียวที่สุดเท่าที่ช่องเราเคยทำค่ะไม่ใช่รักติดหนึบนะคะแต่คือยางชิคเกิลต้นกำเนิดหมากฝรั่งและขอแจ้งก่อนเปิดตอนนี่คือการเล่าเชิงประวัติศาสตร์การศึกษาไม่สนับสนุนความรุนแรงหรือการใช้อาวุธใดทั้งสิ้นนะครับคำถามของวันนี้หมากฝรั่งเคยเป็นเงินตราในเม็กซิโกศตวรรษที่19จริงหรอคำตอบสั้นคือไม่ใช่เงินตราสาธารณะครับแต่เรื่องจริงผีกว่าเพราะชิคเกิลเคยทำหน้าที่เป็นตัวแทนมูลค่าอยู่2โลกพร้อมกันโลกหนึ่งคือโซ่ตรวนหนี้ของแรงงานชิคาเลโรอีกโลกคือเชื้อเพลิงการต่อสู้ของกบฏมายาในสงครามชนชั้นยูกาตัน1847ถึง1901โอ้โห1คำเคี้ยว2ชะตากรรมชิคเกิลคือยางสีขาวจากต้นซาโปดิล่าแถบเมโสอเมริกาชาวมายาแอสเท็กเคี้ยวเพื่อดับกระหายดูแลสุขอนามัยช่องปากและยังมีข้อกำหนดทางสังคมด้วยสาธารณะอนุญาตให้เด็กกับหญิงสาวโสดเคี้ยวได้แต่ผู้ชายหรือหญิงที่แต่งงานแล้วเคี้ยวต่อหน้าคนอาจถูกมองว่าไม่เหมาะสมในยุคนั้นฟังดูไม่ใช่แค่ของกินเล่นแต่เป็นวัฒนธรรมที่เคี้ยวได้เลยนะคะราวปี1866นายพลซานตาอันนาขนชิคเกิล1 ตันไปนิวยอร์กหวังทำเป็นยางอุตสาหกรรมแต่ล้มเหลวโทมัสอาดัมส์ลองวาลคาไนส์ก็ไม่ไปผลจนปิ๊งไอเดียขายเป็นของเคี้ยวแทนปี1871เลยถือกำเนิด Adams New York Chewing Gum และต่อมามี Black Jack หมากฝรั่งปรุงรสยุคแรกๆความต้องการชิคเกิลจึงพุ่งกลับสู่ยูกาตันทันทีจากความล้มเหลวสู่การกำเนิดอุตสาหกรรมพันล้าน1คำเคี้ยวพลิกโลกชิคาเลโรคือคนปีนกรีดยางบนต้นซาโปดิล่าสูงใช้มีดกรีดเป็นรอยซิกแซกรับยางต้มแล้วขึ้นเป็นก้อนส่งขายงานเสี่ยงและสาหัสมากต้องอยู่ป่าหลายเดือนต่อฤดูกาลแล้วเรื่องเงินตราล่ะคะเข้าใจผิดกันเยอะครับในศตวรรษที่19คนส่วนใหญ่ยังเชื่อถือเหรียญเงินส่วนธนบัตรยังไม่แพร่ในชนบทชิคเกิลเลยเข้ามาทำหน้าที่ตัวแทนมูลค่าในบางบริบทไม่ใช่เงินตราสาธารณะที่ใช้กันทั่วไปทั้งประเทศนะครับแล้วมันกลายเป็นโซ่ตรวนหนี้ยังไงระบบร้านค้าบริษัทเตียนดาเดราย่านายจ้างไม่จ่ายเงินสดแต่ให้เครดิตไปซื้อของในร้านตัวเองซึ่งตั้งราคาแพงผิดปกติพอสิ้นฤดูนายจ้างก็กดราคาก้อนชิคเกิลต่ำกว่าเป็นจริงนี่จึงไม่เคยหมดแถมกฎหมายในยุคนั้นยังห้ามย้ายงานถ้ายังติดหนี้ทำให้คนงานติดวงจรเดฟพิโอเนชจริงๆเลยครับแปลว่าในโลกของชิคาเลโรชิคเกิลคือสกุลเงินแห่งหนี้สินจริงๆแต่เป็นเงินที่ล่ามเขาไว้กับร้านค้าพร้อมกันนั้นเกิดสงครามชนชั้นยูกาตันปี1847ถึง1900กลุ่มกบฏมายาชาญซานตาครูซคุมผืนป่าทางตะวันออกซึ่งดันเป็นแหล่งสโปดิลาที่อุดมที่สุดพวกเขาใช้ชิคเกิลและไม้เป็นของบาร์เทอร์ข้ามแดนกับพ่อค้าอังกฤษ British Honduras Belize เพื่อแลกอาวุธและเสบียงยืดการต่อสู้ได้นานหลายสิบปีโลกคู่ขนานชัดๆฝั่งหนึ่งคือโซ่ตรวนหนี้อีกฝั่งเชื้อเพลิงอิสรภาพใช่ครับในบริบทนี้ชิคเกิลจึงถูกเรียกได้ว่าเป็นสกุลเงินแห่งสงครามแต่ย้ำว่าเป็นของแลกเปลี่ยนเชิงยุทธศาสตร์ไม่ใช่เงินตรากลางของประเทศนะครับแล้วตอนจบของชิคเกิลธรรมชาติเป็นยังไงคะหลังทศวรรษ 1940 อุตสาหกรรมหันไปใช้ยางสังเคราะห์จากปิโตรเลียมถูกกว่าคุมคุณภาพง่ายกว่าทำให้ชิคเกิลตกกระแสสหรัฐค่อยๆหยุดนำเข้าจนราวปี 1980 ชุมชนในเม็กซิโกกัวเตมาลาเบลีสสะเทือนหนักชิเคเลโรจำนวนมากตกงานครับแต่ยังมีคนรักษาภูมิปัญญาแบบยั่งยืนอยู่นะแบรนด์ออร์แกนิกอย่างชิคซ่าก็ยังทำตลาดเฉพาะทางต่อไปได้เล็กๆน้อยๆสรุปคือชิคเกิลไม่เคยเป็นเงินตราสาธารณะของเม็กซิโกศตวรรษที่19แต่เคยเป็นตัวแทนมูลค่าใน2ระบบตรงข้าม 1. ผูกหนี้แรงงานในร้านค้าบริษัท 2. เป็นของแลกเปลี่ยนยุทธศาสตร์ให้กบฏมายาในคลาสวอร์ครับโลกคู่ขนานชัดๆฝั่งหนึ่งคือโซ่ตรวนอีกฝั่งเชื้อเพลิงอิสรภาพฟังแล้วติดใจยิ่งกว่าหมากฝรั่งติดรองเท้าอีกค่ะ แต่อย่างน้อยก็พิสูจน์ได้ว่าสิ่งเล็กๆอย่างหมากฝรั่งเคยเปลี่ยนโลกได้เหมือนกันนะครับถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกได้สาระเปิดมุมมองใหม่แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะกับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดจากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิปครับ